ช้าแล้วเรามาดูน้องดวงเนตรเช้าแรกของวันที่มาอยู่กับแม่จุ๋มโอ้ยฉีดยากันยุงให้นางเมื่อคืนยุงเยอะอ้าฮ่าแล้วเหรอลูกโอ้โหแล้วข้าวก็หมดเกลี้ยงโอ้เก่งหนูกระตึบเหรอลูกมากินข้าวจนหมดเลยลูกโอ้เก่งเดี๋ยวแม่เอามาเดี๋ยวแม่ล้างขี้ให้นะหนูเหรอลูกโอ้แม่ดีใจหนูเพราะหมอว่าหนูไม่กลัวระบบขับถ่ายมีปัญหาแต่ว่าบอกมาแล้วแซวโอเคแล้วนะลูกนะดูหน้านางแต่ลืมบอกไปแหละว่าดวงเนตรมีเป็นหมาที่ผิดปกติดูหน้าเขาจะเบี้ยวนิดนึงเห็นไหมหน้าจะเบี้ยวนิดนึงพอมาดูฟันเขาผิดปกติเห็นไหมเหมือนตอนเด็กๆเขาโดนตีหรืออะไรเป็นแผลแล้วฟันเขามันเลยเป็นแบบเนี้ยหน้าเลยเบี้ยวโดนเลยมามั่งก็ไม่รู้ไงกว่าจะโตได้แค่นี้นะลูกนะขี้ตาด้วยเดี๋ยวซื้อเอายามาหยอดตาเนาะโอเคล้างตูดไหมลูกเดี๋ยวไปล้างตูดกันเนาะล้างตูดเนาะโอเคเห็นไหมแม่พยายามจับให้นั่งเนี่ยให้นั่งกินข้าวเนี่ยพยุงอยู่เนี่ยลูกนั่งดูกินนอนกินไม่ได้เนี่ยยุงนั่งได้แล้วขาหน้าตั้งได้แล้วก็กินได้น้ำได้อยู่เขาขาหน้าเดินไม่เหยียบถ้วยข้าวเห็นไหมไม่กินข้าวด้วยหันทางนี้หันมาหันมาจะได้กินข้าวนี่พ่อมันต่ำไปถ้วยข้าวต่ำเราต้องทำถ้วยข้าวมีที่รองถ้วยข้าวมันสูงเพราะลูกกินต่ำก้มมันบาดกินน้ำมันกินได้เลยกินน้ำมันกินได้เลยขาหน้าได้เดี๋ยวเราแกล้งนี้เราเพื่อเถิดไปดิมันจะตามถ้วยไหมหนูอยากรู้ว่าขาเขาจะเดินตามไหมได้อยู่ขาซ้ายเนี่ยโอเคเลยนะแต่ขาขวารู้สึกว่ายังอ่อนแรงเห็นไหมขาขวาไม่อยากลงเห็นไหมเก่งลูกเก่งยังเจ็บอยู่เดี๋ยวฟื้นตัวกันเนาะเก่งจะให้ดูวิธีกินยาของดวงเนตรเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายมากลูกกินยานะคะเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเนี่ยหมานะเนี่ยกินเหลืออีก3 เม็ดนะคะมีบำรุงเลือดเมื่อกี้กินแคลเซียมไปแก้อักเสบแล้วก็บำรุงประสาทเห็นไหมเก่งไหมลูกสาวหล่นลูกเอาใหม่มันหล่นจะมือแม่เนี่ยก็ไม่รู้ไม่เคยเห็นเลี้ยงหมามาไม่เคยเห็นหมาคนไหนเป็นเหมือนตัวนี้เดี๋ยวเขากินของเขาหมดเลยลูกเดี๋ยวก็จะเลียอย่างนี้แล้วก็จะเคี้ยวกรอบไอ้กล้องลูกกินเลยหนูกินง่ายนี่ทุกวันกินเงียบเคี้ยวกรอบเลยลูกแล้วลูกทำหน้าเคี้ยวกรอบเคี้ยวกรอบมันเศษลงมานี่กินให้หมดดูเคี้ยวเป็นขนมเลยเดี๋ยวเขาเกล็มอยู่เขาเองเกลี้ยงแล้วเป็นเกลี้ยงเลยเก่งมากดูท่านั่งเนี่ยสบายตัวเห็นไหมดูเนี่ยมีอ่างอาบน้ำส่วนตัวได้ลูกนะอ่างอาบน้ำส่วนตัวของลูกใช่ไหมของแม่กับลูกสวยแล้วนะเดี๋ยวค่อยดูนะหนูจะสวยให้ดูขาวจริงเอาเปลี่ยนด้านหน่อยเปลี่ยนด้าน1 จ่องจ้ำข้างนี้ข้างนี้มันเพื่อนอยู่ไงพยายามจะลุก
างนี้นอนทับฉี่หลายวันละอาบน้ำพี่นวลเสร็จไปเอาข้าวให้หมาที่วัดอีกเนี่ยที่อาบหรือมูกแล้วเนี่ยข้าวนี้เนี่ยที่วัดรอ